นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่องบ้านหลอน on sale นะครับผม EP ที่ 7 แล้วนะฮะผ่านมาครึ่งเรื่องแล้ว EP แล้วนี้เกิดความแบบโกรธกันโมโหกันนะครับผมแล้วก็รู้สึกพอรู้ความจริงก็กลายเป็น2คนเนี่ยมีความแบบบาดหมางใจกันนะฮะตัวโฮมกับตัวของพีชเดี๋ยวรอดูซิว่า EP นี้เขาจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทั้ง2คนแยกทำภารกิจแล้วคนนึงเป็นหมอปราบผีเต็มตัวอีกคนนึงต้องการจะขายอสังหาของตัวเองเดี๋ยวรอมาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบ้านหลอน on sale ครับผม EP ที่ 7 ไปเลยให้ท่านชายเป็นคนตัดสินเองว่าจะให้ฟูลคอร์สของผมมันจบยังไงครับคิดได้ไงวะไม่ต้องทำอาหารให้ชายอั้นถึงจะยกโทษให้อ่ะแต่ก็ต้องขอบคุณมึงด้วยนะที่ทำให้ความฝันกูเป็นจริงอ่ะหนูส่งไฟล์ให้แล้วนะคะนี่ที่ผ่านมาไม่รู้มาตลอดแต่ไม่เคยจะบอกเฮียเลยนี่นะผมจะไปเคลียร์ไอพีครับไม่ต้องส่งให้ทนายใหญ่ไปจัดการเรื่องทั้งหมดแล้วห้ามคนจากตระกูลวิมานสุขมั่นติดต่อผมมาอีกไม่ว่าจะทานหรือไม่ทานรีบมาหาที่ห้องโอ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยคุณผู้หญิงครับไปก็รบโลกสมน้ำหน้าไอ้ข่าวหลุดเรื่องอุบัติเหตุที่หลานแกมันก่อไว้เนี่ย
มันทำให้ชื่อเสียงของวิมานสุขมั่นเสียหาย นี่ดูสิ เห็นไหมล่ะ คนมันมารุมด่าเต็มหน้าบ้านไปหมด งามหน้านะ ใจเย็นก่อนพี่พร ผมถึงที่เรียกทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ตอนนี้ยังไงล่ะ คุณใหญ่ครับ เราควรจะจัดการเรื่องนี้ไงดีครับ ผมว่าเราต้องลดความสนใจลง แบบนั้นจะดีจริงๆเหรอคะ เพราะหลังจากข่าวเรื่องคุณโฮมเป็นกระแส ก็มีคนตามขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาค่ะ มีแอคเคาท์ปริศนาหลายแอคเคาท์ออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องความเอาเปรียบต่างๆ ที่วิมานสุขมั่นเคยทำไว้ด้วยค่ะ นี่อาจจะทำให้เกิดการฟ้องร้องคดีอื่นๆ ที่เคยจบไปแล้วได้นะคะ ไฟมันลามทุ่งไปหมดแล้วเนี่ย ผมเห็นด้วยกับที่คุณใหญ่แนะนำนะครับ ว่าเรื่องนี้เราควรเงียบ แล้วถ้าเกิดดราม่าหรือว่ามีใครมาด่าก็ปล่อยนะครับ ตราบใดที่ผมยังดูแลตระกูลวิมานสุขมั่นอยู่ ผมจะไม่ยอมให้เอกสารอะไรที่มันจะเอาผิดพวกเราหลุดออกไปได้อย่างเด็ดขาด เอาเป็นว่าตระกูลเราตอนนี้อยู่กันแบบเงียบๆดีกว่านะครับโฮมอยากกลับไปอเมริกาก่อนไหมแล้วกลับมาเผางานปู่ก็ได้ ไม่ครับอายังไงผมไม่กลับอเมริกาแน่ๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันก็เพราะว่าตระกูลเราทำอะไรไม่เคยคุยกันก่อนเลย อ่ะ ไอ้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเพราะแกเป็นคนก่อเรื่องไม่ใช่เหรอ แล้วแกจะเอาอะไรอีกฮะ สมคิดมันก็พยายามช่วยแกแก้ปัญหาแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง แต่ผมจะไม่ยอมหนีปัญหานี้อีกแล้ว ถ้าเกิดอยากให้ผมอยู่เงียบๆเนี่ย ก็ได้ครับ งั้นผมขอขายอสังหาของผมเงียบๆก็แล้วกัน เอาอย่างนั้นก็ได้ กัน ช่วยเตรียมเอกสารเกี่ยวกับการขายอสังหาให้ทีนะ ผมจะได้ขายมาให้หมด ได้ค่ะ ดิฉันจะเตรียมให้ค่ะ ทนายกันนี่แหละทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเริ่มสงสารน้องโฮมหรือยังปังน้องรัก มาชาเลนจ์ท่าเต้นผีกุ๊กกุ๊กกันได้หรือยังเอ้ยได้ไหมคะ ได้ไหมคะเลิกปราบผี แล้วหนีมาเต้นแล้วเหรอคะ ไม่ได้เลิกค่ะ จะไปเลิกได้ไงล่ะคะ มันแค่มีการเปลี่ยนแปลง เข้าใจชาวบ้านและฮันนี่ สำหรับทีมปราบผีวิมานสุขมั่นเนี่ย ก็แค่แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วเนาะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังสนใจการปราบผีอยู่เนี่ยดีลตรงอินบ็อกซ์มาได้เลยจ้า ไม่มีโมเมนต์จิ้นเลย เฮีย เป็นไงอะเขาตอบเมลมายัง ก็เหมือนเดิมอะ มันก็ตามสเต็ปป่ะ เดี๋ยวก็มีคนจ้างเฮียไปเป็นเชฟเองนั่นแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยมาช่วยปังโปรโมทปราบผีหน่อยดิ คนจะได้มาจ้างเราจะได้มีเงินเข้าเยอะๆไง แล้วจะเอาทำไมเงินเยอะแยะอะหัดใช้ชีวิตพอดีให้เป็นบ้างนะ ไง ชีวิตพอดีกับห้องเดิมๆเนี่ย ทนไหวปะล่ะเฮีย เอาจริงๆนะ เรื่องพี่โฮมอ่ะเฮียจะให้จบอย่างนี้จริงเหรอ ให้แม่งจบแบบนี้แหละ มันเป็นคนผิดนะ แถมไม่เคยติดต่อมาเลย จะให้ติดต่อยังไงอ่ะ ก็เฮียเล่นบล็อกเบอร์แถมให้ปังบล็อกด้วยเนี่ย ปิดทุกช่องทางแบบเนี้ยก็เหลือแต่มาเข้าฝันเฮียแล้วแหละ โอ้โห ถ้ามันมาเข้าฝันเฮียนะ เฮียจะรีบตื่นก่อนจะเห็นหน้ามันในฝันอีก โอ๊ย ปังว่านะ คุยกันให้จบๆ แล้วก็ค่อยแยกย้ายกันไปดีกว่าไหมอย่างน้อยถ้าจบแบบเกลียดกันก็ยังดีกว่าค้างคากันแบบนี้อ่ะ ก็ไว้รอมันอ้อนวอนเฮียก่อนแล้วกัน เฮียจะลองคิดดูอีกทีก็ได้แต่คนอย่างมันเนี่ยไม่มีทางมาหรอก
ไม่เปิดนะ ปัง ขอโทษนะครับนี่ห้องคุณพีทหมอผีหลอกบอกต่อหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ มีธุระอะไรเหรอคะ ผมชื่อภูมินะครับ พอดีผมมีเรื่องอยากให้คุณพีทช่วยผมหน่อยครับ มาชาเลนจ์ท่าเต้นผีกุ๊กกุ๊กกันได้หรือยังเอ่ย คิดถึงสองคนนั้นเหรอคะ ดิฉันว่าคุณสุรเดชไม่ต้องเป็นห่วงพวกเขาหรอกค่ะ เป็นห่วงเจ้านายของคุณดีกว่า ดิฉันโดนเรียกตัวไปทำงานแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอกสารที่คุณโฮมขอให้เตรียมไว้ให้ ที่เหลือฝากด้วยนะคะ วายบ้านไทย แต่ของไหว้ของจีนเลยจ้ะ มาเว้ย งงไปหมด ไอมีความจำเป็นจะต้องส่งต่อบ้านหลังนี้ให้กับคนที่ต้องการแล้วก็เหมาะสม ขอให้วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ ไปสู่สุคติ RIP หรือถ้าเกิดมีความจำเป็นจะต้องสื่อสารใดๆขอให้ direct ตรงผ่านที่สุรเดชได้เลยนะครับ เวิร์กไหมไม่รู้ทำเท่าที่ทำได้ก่อนแล้วกัน หวังว่าเจ้าของบ้านคนใหม่เนี่ย จะไม่โดนผีหลอกนะ ผีหลอกเหรอครับ อ้าวคุณหมอภูมิที่ตกลงจะซื้อบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วทำอะไรกันอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรหรอกครับว่าแต่คุณหมอมาไวจังเลยนะครับ ถึงก่อนเวลานัดกันอีกครับ พอดีผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาดูก่อนครับ ปัง ถ้าเป็นบ้านหลังเนี้ยเฮียขอไม่รับงานแล้วกันนะ ไม่ชอบเจ้าของบ้านเนี่ย โทรไปตั้งหลายสาย ไม่คิดจะรับเลยได้ไง ก็บอกเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามคนจากตระกูลมึงติดต่อมาอีกรวมถึงมึงด้วย ก็กูอยากเคลียร์มึงให้รู้เรื่องไง ไหนๆก็เจอกันแล้วมึงก็ฟังกูบ้างดิ พอดีกูไม่สะดวกอะ อืม กูมาทำงานอะ ไม่อยากคุยถึงขั้นต้องเดินหนีเลยเหรอ เก่งจังเลยนะไอ้เรื่องหนีเนี่ย แต่ก็คงหนีไปได้ไม่ไกลถึงอเมริกาเหมือนมึงหรอกมั้ง เข้าตัว โทษนะครับนี่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่แซวกันเล่นๆนะครับ แต่ว่าจริงๆ คุณหมอภูมิเนี่ย ไม่ต้องไปพึ่งไอ้หมอผีที่ทำงานไม่สเตเบิลแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ย จะเป็นคนปราบผีเองครับ ปราบผีเลยเหรอ ปราบผีแบบมึงก็ทำได้เว้ย ก่อนมึงจะไปปราบผีอะมึงเข้าใจอะไรเขาก่อนขาดแค่ลูกค้ามึงไม่เข้าใจเขาเลย ที่คุณภูมิก็สนใจซื้อบ้านหลังนี้แล้วติดต่อพวกกูมา ไม่ใช่ว่าเขาอยากปราบผีเขาอยากเจอผี ที่นี่เคยเป็นโรงเรียนสอนลำไทยมาก่อน แต่ว่าปิดไปเพราะว่ามีเด็กนักเรียนที่ชื่อว่าวิชาเสียชีวิต น่าจะคนนี้แหละมั้งที่คุณภูมิเขาอยากจะคุยด้วย ผีที่ออกมาลำไทยที่คนเขาล่ำลือกันสองคนนี้เขาน่าจะมีเรื่องราวระหว่างกันแหละ คุณภูมิเล่นเป็นฟอสเหรอ น่าจะใช่แหละ เพราะมาที่เนี่ย คุณภูมิเขาก็บอกชัดเจนเลยนะ ว่าจะให้เฮียทำแกงส้มดอกแครเพื่อจะสื่อสารกับวิญญาณ
เขาไม่เห็นบอกอะไรพี่เลยอะวันนี้เขาบอกอะไรอีกไหมปังเองก็ไม่อยากคุยกับพี่เหมือนกันเนาะ ปังถามตรงๆนะ พี่โฮมไม่ได้ส่งทนายใหญ่มาใช่ไหม ปังก็พอจะเดาได้แหละ เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยตระกูลพี่ก็คงมีวิธีจัดการของตัวเองอะ พี่ก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นไปแล้วไง ทีเนี้ยพี่ก็ลองไปเคลียร์กับเฮียเองแล้วกัน ปังดอกแคร์ที่ให้เก็บได้ยังนานแล้วนะ หรือว่ามีใครไม่เสียเวลาหรือเปล่าที่จะได้เก็บเอง โอ้โหหน้าตามุ้ยตุ้ยเลย ปังช่วยบอกพี่ชายเธอด้วยนะว่า ดอกแคร์ที่ให้เก็บเนี่ยก็อยู่คามือเนี่ย จะให้เก็บใหม่ทำไม ปังเฮียฝากบอกมาด้วยนะว่าเห็นตั้งแต่แรกแล้ว แต่พออยู่ในมือมันก็ไม่อยากได้นะ ปัง ช่วยบอกพี่ชายเธอหน่อยนะว่า โอ๊ย พอได้แล้ว หยุดลงสังเวียนสักทีเถอะฟังขอร้องแล้วนะ ช่วยคุยกันดีๆหน่อยได้ไหม อาหารมื้อนี้ ผมตั้งใจทำอย่างเต็มที่ ขอให้คุณวิชาได้ทานอาหารมื้อนี้อย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้คุณวิชา เปิดใจสื่อสารกับคุณภูมิด้วยเถอะนะครับ ฉันรู้สึกจะเป็นประตูข้างหลัง ปัง ช่วยบอกมิสเตอร์หมอผีพี่ชายเธอด้วยนะว่า ไอ้ที่เคยทำมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผลเหมือนทุกครั้งก็ได้อย่ามั่นใจมันมากนะ หรือว่ามันมีอะไรที่ปิดกั้นไม่ให้เขาออกมาหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย หรือว่าเพราะยันพวกเนี้ย โอ้ยใครมาแปะไว้วะเนี่ยปังมาแล้วช่วยพี่แกหน่อยไม่รู้เรื่องเนี่ยมันแปะไว้อุ๊ย พอสิ้นประกาศสิทธิ์อธิษฐาน นางจึงกลั้นลมปราณสิ้นกระใส ล้มลงแท่ฝั่งคงคาลัย ดวงใจแตกดับรับชีวา ต้องอ่านกลอนเพื่อเชิญเหรอจ๊ะ น่ากลัว น่ากลัว แต่งหน้าซะน่ากลัวเลย แต่ตอนนี้พีชไม่กลัวผี คุณ แล้ว ครับ คุณวิชาเขาเป็นอะไรเสียเหรอครับ เขาป่วยตายนะครับ คุณวิชาครับ ผมพีทนะครับ ผมตั้งใจทำอาหารมาให้ คุณวิชาช่วยเราไปด้วยนะครับ เข้ามาแล้วเหรอครับ
คุณพีทเห็นเขาเหรอครับ ครับ วิชา นี่ภูมิเองนะ ภูมิมาหาวิชาแล้ว วิชาอยู่นี่ใช่ไหม วิชาได้ยินภูมิหรือเปล่า ภูมิคิดถึงวิชา วิชาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณพีท ไม่ได้ตายเพราะป่วยฆ่าตัวตาย แล้วก็กลับมาตายท่าเดิม วนลูปอยู่แบบนั้น คุณพีทเห็นอะไรเลยครับ คุณวิชาเขาออกมาลำแล้วก็ล้มลง แล้วก็นอนขาดใจตายครับ แล้วทำไมเฮียถึงดูตกใจขนาดนั้นน่ะ เขาทำแบบเดิมวนไปวนมาเป็น10 รอบแล้วอะเขาเอาแต่ทำแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา เหมือน คุณภูมิครับ มีอะไรที่คุณภูมิยังไม่ได้บอกผมหรือเปล่าครับ มันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีเท่าไหร่ แต่บอกผมเถอะนะครับ ผมจำเป็นต้องรู้จริง จริงๆแล้ว ผมเป็นคนฆ่าวิชัยเองครับ 23 ปีก่อน ๆภูมิว่าไง ถามได้หน่อยดิ มึงชอบกูตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตั้งแต่ปิดเทอมภาคฤดูร้อนนั่นแหละ คือตอนนั้นนะกูมีทางเลือกแค่2 ทางเว้ย ถ้ากูไม่อยากบวชภาคฤดูร้อนตามที่แม่สั่ง กูต้องมาเรียนรำที่นี่ เอาพอเรา2 คนลำคู่กันไม่เข้าท่าเลย เกะกังไปหมด อ่ะ วิชา มาหาครูหน่อยสิ ครับครู อ่ะ ลองลำคู่กัน มือบุ๊กคืออ่อนมากแต่มือของฟอสคือแข็งมาก มันต้องแบบนี้สิ เข้าท่า ต่อไปนี้ เรา2 คนให้ลำคู่กัน ครับครู ไม่ต้องมาแอบดูเลย ถ้าอยากกินก็ทำตัวมันมีประโยชน์โน่นไปช่วยเก็บดอกแครมา ครับครู โห นี่มึงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
พวกรู้ได้ไงว่าดอกไหนมันแบบสุกแล้วกินได้แล้ว นี่กูดูแม่งก็เหมือนกันหมดอะ ไอ้แกงส้มดอกแครเนี่ย กูกินมาเป็น100 หม้อแล้ว ไม่รู้ก็แปลกดิ อันเนี้ยได้ไหม เฮ้ย อันนี้อ่อนเกิน เสียดายอ่ะ ยังไม่ทันโตเลย โดนเด็ดทิ้งซะแล้ว แต่กูว่ามันก็งามตามอายุของมันเนาะ ภาษานาฏศิลป์เป็นภาษาท่าที่ใช้การแสดงของร่างกาย แบ่งด้วยกันมี3ประเภท ประเภทที่1คือการแสดงความในใจไอ้2 คนนั้นตั้งใจหน่อย เอาทบทวนใหม่ทำพร้อมกันท่าเศร้า ท่าทางที่บอกความรู้สึกได้นี่ดีจังเลยเนาะ ใช้แทนความรู้สึกดีๆได้ด้วยอะ ก็จริง บางทีการแสดงอาการเนี่ย ดีกว่าคำพูดอีกนะ อย่างท่ารักก็ดูจะล้างจริงๆอะนี่มึงว่าถ้าเราเก่งมากกว่านี้อะเราจะมีโอกาสได้เล่นละครอย่างนี้ด้วยกันปะวะ มีดิ แต่ก่อนอื่นเลยนะ มึงต้องสอบท่าพื้นฐานให้ผ่านก่อนเว้ย โอ้ย ไปลุก เร็วใกล้สอบแล้ว ท่าตัวเรา ตัวเราเอียงคอด้วย กลับมายืน เป็นข้าง ต่อไป ท่าเสียใจ เสีย ใจ เสียใจ กลับมายืน ท่ารัก รัก นี่ต่ำเกินไป แขนมันต้องขึ้นไปอีกนิดนึง ตอนครูสอนนะไม่เคยจำหรอก นี่แหละ เรียกว่ารัก ภูมิกับวิชา แต่ใกล้เปิดเทอมแล้วอะกูคงไม่ได้เจอมึงแล้วดิ ต่อให้เปิดเทอมแล้วอ่ะ กูก็จะมาหามึงที่นี่บ่อยๆ กูจะไม่หายไปไหนแน่นอน กูสัญญาด้วยชีวิตของกูเลย สัญญาด้วยชีวิตไว้นี่เอง แล้วก็หายไป นี่คืออะไรนับเดือนเหรอ ใช่ไหมหรือนับวัน ภูมิยังไม่สบายเหรอวะ ทำไมไม่มาเรียนหลายวันเลยอะ
คืออะไรอ่ะแม่ไม่ให้ครบ คนต่อไปภูมิมาส่งท่าได้เลย ท่าตัวเรา ท่าไป ท่าดีใจ ฟังดี อันนั้นเสียใจ ๆ ใช่คำที่ครูพูดหรือเปล่า เอาไหมท่าดีใจ ทำอะไรเนี่ย ฟังดีๆ ท่าดีใจ แม่คุณขอโทษ แม่ ไม่ต้องมาขอโทษ มีลูกผิดเพศอย่างแก ฉันก็ไม่รู้จะเอาสามีสุขไว้ที่ไหนแล้ว สงสารน่ะก็เลยไม่เล่นท่าดีใจเสียใจหันมามองสิว่าเสียใจอยู่นะ แล้วผมขอได้ไหม ผมขอไปที่นั่นแค่ครั้งเดียวเป็นครั้งสุดท้ายอะแม่ ภูมิกลับบ้าน แม่บอกให้กลับบ้านไง บอกให้กลับบ้าน ที่บอกว่ากรีดข้อมือตัวเองแล้วก็ลำจนตายเนี่ยนะ ใช้เลือดเขียน อันนี้คือป่วยตายใช่ไหมไม่ใช่แค่หัวกี่ข้อมือตาย วิชาฆ่าตัวตาย อ่า ก็ตอนที่ผมเข้าเรียนแพทย์ไปได้แล้ว2 ปีครับ มันเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ ที่คิดไปเองว่า การหายจากกันไปเฉยๆอาจจะทำให้วิชาเขาเจ็บปวดน้อยกว่า ผมอยากจะขอโทษเขา เรื่องใครเนี่ย ที่ผม จากไปโดยที่ไม่ได้ลา
ผมว่าเคสนี้มันยากเกินไปครับยากเกินไปที่จะทำคนเดียวครับ ให้หงรำเหรอ ไอพีทมึงจะไงกันแน่วะ ไม่ยอมคุยกับกูทั้งวันเลย แต่พออยากจะให้ช่วยถึงจะยอมคุย กูบอกแล้วไงกูไม่ได้มาคุยกับมึง กูมาทำงาน แล้วมึงประชดกูด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยนะ วันนี้ไม่ใช่งานมึงเหรอ มึงไม่อยากให้งานรีบจบเหรอ ลูกค้าเขารอมึงอยู่นะ ถ้ารักแล้วต้องเหลือบมองคืออะไรก่อน ฉัน เสียใจ ที่ต้องไป พิชากูขอโทษ ขอโทษที่มันพูดไม่กล้าพอที่จะบอกมึงออกไปให้มึงได้ยิน สิ่งที่กูอยากบอกก็เลยไม่ถึงมึง ว่ากูรักมึงนะ แล้วก็บอกรักแล้วก็เขินอาย
กลับมาแล้วเหรอ ขอโทษที่ให้รอนะ วิชาเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เขายังอยู่ใช่ไหมครับ เขายังอยู่ครับ แต่เหมือนว่าเขาจะได้ยินในสิ่งที่คุณภูมิต้องการจะบอกแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงมากพอแล้วล่ะครับ ก็คือวิญญาณยังอยู่ แต่ก็อยู่กับวิญญาณแบบมีความสุขแล้วอะไม่ได้มีความแบบค้างคา เอ้า เป็นไงบ้างหลานอา เรียบร้อยเลยครับอาเขาตกลงจะซื้อบ้านนะครับ ก็ดีนี่ แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นเล่ามานั่งนี่ก่อน เป็นอะไร เอานิดหน่อยแล้วกัน เพื่อมันจะทำให้หลานอาเนี่ยกล้าพูดอะไรออกมาได้ง่ายๆขึ้น นี่คือตอนแรกป้าที่ขับรถมาบึ่งมาเลยมาหา เนี่ยฟังเขาพูดรอบสุดท้ายนะ เรื่องพี่โฮมอ่ะ รู้แล้ว ก็เห็นแล้วมันรู้สึกผิดจริงๆอ่ะ เอาแล้วทำไมยังทำเซิงใส่พี่โฮมอีกอ่ะ ก็ขอเล่นตัวบ้างไง อันบล็อกละ ครั้งนี้นะ ถ้ามันยอมมาขอโทษต่อหน้าจริงจังเนี่ยเฮียอาจจะยอมแล้วก็ได้ เย้ดีกัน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  ผมยังไม่ได้เคลียร์กับมันเลยอะครับอาผมโทรหามันทุกวันเป็นร้อยสายอ่ะ มันก็ยังบล็อกเบอร์ผมอยู่อ่ะแต่ไม่ว่ายังไงผมก็จะโทรจนกว่ามันจะใจอ่อนอ่ะ ถ้าเกิดโทรไปแล้วเขาไม่รับสายเนี่ย เราก็ไปหาเขาเลยสิ อาเมาแล้ว อาจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกัน อาห้ามอะไรผมไม่ได้หรอก ผมจะทำอะไรผมก็ทำเถอะ แต่ผมต้องใจกล้าๆหน่อยแล้วกัน นี่มันซีรีส์วายชัด ขอบคุณมากนะครับอา ๆบอกไม่ใช่ซีรีส์วายเป็นซีรีส์มิตรภาพ พี่สวยเด็กครับ
เรื่องนี้ผมควรจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง คงจะรอให้ใครมาช่วยไม่ได้แล้ว แล้วนี่ทำอะไรอยู่อะเฮีย กำลังนั่งไล่อ่านข่าวเรื่องไอ้โฮมอยู่อะเฮียรู้สึกแปลกๆว่ะ แปลกๆเหรอแปลกไงอะ ก็เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้ง3 ปีแล้วอะทำไมอยู่ดีก็เป็นข่าวอะเฮียว่ามันต้องมีใครจงใจปล่อยข่าวแน่ๆเลยอะ คุณใหญ่คะ วันนี้ธุระก็เสร็จแล้ว ดิฉันขอตัวค่ะ จริง แถมข้อมูลยังแน่นเวอร์อะปังว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรแน่เลยอะเฮีย หรือว่าพี่โฮมเขามาง้อเฮียด้วยตัวเองอะ ปัง เดี๋ยวเฮียเปิดเอง ซีนนี้มันซีรีส์วายชัด มาทำไม ถ้ามันจะตามมาง้อในปากแข็งแบบเนี้ยกลับเลยปะโฮมมึงมีอะไรก็พูดดิวะพูดยืนบื้ออย่างเนี้ยมึงไปไหนก็ไปเถอะ เฮียเฮียคุยกับใครอะ แกโฮมไง ๆฮะโฮมรถชนเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลใช่คุณพีทหรือเปล่าครับ ใช่ครับ พอดีนี้เป็นเบอร์ล่าสุดที่เจ้าของเครื่องเขาโทรหานะครับ โทษนะครับ นี่ใครอะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ พอดีมีเรื่องต้องแจ้งให้คุณทราบ เร็วมากเพิ่มดีทวีสุขโดนดิงดอง อาการผู้ป่วยวิกฤตมากเลยนะครับ เกรงว่าผู้ป่วยอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงเช้า ขายขี้หน้าเข้าไปทั่วเลย ไอ้โฮม ไอ้มารหัวขน ไอ้มารผจญ จะให้โฮมตายโดนคนตาหน้าแบบนี้ไม่ได้ ที่คุณประสบอุบัติ ยัง เห ไง ตุ ก็ต้องพายามมันกลับเข้าร่างให้ได้ก่อน พอดีมันมีกล้องหน้ารถติดอยู่ด้วยครับ พี่เอาไปไหม หมอตรวจเจอแอลกอฮอล์ในเลือดโฮมด้วยครับ คิดว่าโฮมน่าจะเมาแล้วก็ขับครับ คุณหนูไม่ได้แตะเหล้าเลย จะเมาแล้วขับได้ยังไงคะ เอาละเราว่ามันมีอะไรชอบมาพากลล่ะ พูดอีพีนี้ก่อนแล้วกันอีพีหน้าเดี๋ยวก่อนอีพีหน้าไว้ก็ข้างหลังอีพีนี้ก่อนก็จะพูดอีพีหน้าละอีพีนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของตัวน้องฟอสน้องบุ๊กเนาะในบทของวิชาแล้วก็คุณภูมิเนาะคุณภูมิก็อยากได้บ้านหลังนี้แล้วก็ที่เพราะว่ามีประวัติกันมาก่อนเนาะ2 คนเนาะก็คือว่าเป็นการรักกันของคน2 คนที่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีโอกาสได้บอกรักกันตรงๆแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาพูดจากไปโดยที่ไม่ได้บอกกันนะฮะสุดท้ายแล้วมันก็สร้างความรู้สึกแย่ๆให้กับใครบางคนจนรู้สึกว่าเขาอยู่บนโลกนี้ต่อไปไม่ได้แล้วก็เกิดการฆ่าตัวตายขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันทำให้เห็นว่าความรักมันรุนแรงแค่ไหนแล้วความรักมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องสวยงามเสมอไปบางครั้งความรักหากเราไม่ได้พูดหรือไม่ได้คุยกันบางครั้งอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมก็ได้เช่นกับเรื่องนี้นะฮะซึ่งถามว่ามันมีแบบนี้เยอะไหมก็มีเยอะมากๆเลยนะฮะแต่รู้สึกว่าแต่อันเนี้ยมันเป็นเคสที่เจ้าตัวอย่างคุณภูมิเนี่ยรู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ววันที่เขารู้ว่าอีกคนนึงจากไปแล้วมันวันที่เขาเสียใจมากๆว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรคนนี้เลยเขาก็รู้สึกผิดมากๆที่ตัวเองจากเขาไปแล้วตัวเองอาจจะเป็นสาเหตุของที่เขาตามหาก็ได้ยิ่งมาเห็นรอยที่เหมือนขีดตรงต้นไม้เนาะเหมือนเป็นการนับวันรอมันยิ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆส่วนสุดท้ายพอมารู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวของพีชก็พยายามจะช่วยแก้ในจุดนั้นนะเนาะแล้วก็ทำให้แบบว่าไปรำกับตัวโฮมเนาะแล้วก็เหมือนกับเป็นการเชิญตัวของวิชาออกมาใหม่เ
พื่อจะให้ได้ใช้การรำเป็นการส่งสารไปให้กับตัวของวิชาเนาะแม้จะเป็นวิญญาณแล้วแต่คิดว่าท่ารำคงเป็นการส่งสารแบบหนึ่งเราชอบที่เขาค่อยๆเล่าเรื่องเนาะว่าท่ารำมีกี่ท่าฉันนะครับผมท่าไปนะครับผมหรือว่าท่าเสียใจหรือว่าท่ารักแล้วก็เขาให้เวลากับการเล่าตรงนั้นซึ่งเรางงว่าทำไมเขาถึงต้องให้เล่าละเอียดถึงการด้วยว่าท่ารำคือท่าอะไรบ้างเพื่อสุดท้ายแล้วเขาจะมาขมวดจบตรงที่ว่าเขาให้คุณภูมิเนี่ยรำและทำให้เราแปลความหมายจากท่ารำของเขาไปพร้อมกับตัวละครได้ว่าฉันขอโทษฉันเสียใจฉันได้จากไปแต่วันนี้ฉันอยากจะบอกว่าฉันน่ะรักเธอนะแล้วก็เป็นภาพ2คนในอดีตเหมือนกับว่าเต้นเหมือนท่าคู่เนาะเป็นเหมือนน่าจะเล่นบทพรทเสนและบทอันนั้นก็เป็นบทพรทเสนด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นบทหนึ่งที่เป็นการจากไปของตอนที่พรทเสนเนี่ยจากนางยักษ์มานะครับผมแล้วก็ตัวของยักษ์เนี่ยก็คือตรอมใจตายนะก็เป็นบทนั้นเลยก็คือการจากไปโดยที่ไม่บอกกล่าวแล้วก็ทิ้งเขาไปแล้วสุดท้ายตัวของยักษ์เองก็ตรอมใจตายแล้วก็เหมือนกับจริงๆบทมันจะเป็นการต่อด้วยว่าชาติหน้าขอให้มาตามฉันแทนเนาะสุดท้ายชาติหน้าจะกลายเป็นพระสุทนมโนราแต่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ถอดบทประพันธ์ตรงนั้นมาเรารู้สึกว่ามันทำให้ถ้าใครเข้าใจใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่พอใครเข้าใจมันเหมือนกับว่าเป็นการตีความที่ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำการบ้านมาดีแล้วก็เลือกบทกลอนมาได้ดีแล้วก็เลือกบทรำมาได้ดีด้วยซึ่งสุดท้ายมันก็สะท้อนกับเรื่องราวของ2คนเนาะอีกแง่หนึ่งมันก็สะท้อนเป็นที่ตัวของตัวละครหลักของเราด้วยนั่นคือตัวโฮมกับพีชว่าบางครั้งการที่เราจากกันไปโดยที่เราไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้บอกกันสุดท้ายแล้วว่ามันอาจจะกลายเป็นว่าเราไม่มีโอกาสได้พูดสิ่งนั้นอีกเลยมันทำให้ตัวละคร2คนก็รู้สึกเหมือนกันแหละจนเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวพีชก็รู้สึกว่ารู้สึกเสียใจเหมือนกันแล้วก็อยากจะขอโทษโฮมแต่ก็ยังอยากให้โฮมมาง้ออยู่แล้วก็เลือกที่จะไม่พูดแล้วก็เลือกที่จะเก็บไว้และสุดท้ายเกมตอนจบก็พลิกนะครับว่าโฮมอยากจะมาหาก็จริงแต่สุดท้ายโฮมเกิดอุบัติเหตุก่อนแล้วก็มาหาไม่ได้มันอาจจะกลายเป็นความเสียใจที่สุดของพีชก็ได้หากโฮมไม่รอดเนาะแล้วว่ามันเป็นการเล่าเรื่องคู่ขนานระหว่างตัวละครหลักพร้อมกับตัวละครรองได้ดีมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าเราชอบในการที่มันให้กิมมิคในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าใช้การรำมาเป็นการเล่าเรื่องรู้สึกว่าโหเจ๋งอ่ะรู้สึกว่าคนทำบทอ่ะประณีตมากแล้วก็ทำบทออกมาได้ดีมากนี่พูดตรงๆว่าดูบ้านหลอเซอร์มา EP 7 แล้ว7 ตอนอ่ะยังไม่มีตรงไหนรู้สึกว่าแย่เลยอ่ะรู้สึกว่าคนทำบทละเอียดกับมันมากแล้วก็ทำบทออกมาแล้วเล่าเรื่องออกมาได้สื่อสารออกมาได้ดีมากๆรู้สึกว่าตรงนี้คือสุดยอดมากแบบอยากจะชมเลยนะฮะว่าถึงขนาดนี้ EP นี้การให้ตัวละครมาคืนดีกันอ่ะยังมีลูกเล่นเลยแล้วตอนสุดท้ายยังมีลูกเล่นอีกว่าเปิดมาเป็นแบบมายืนรอหน้าห้องเนาะคิดว่าเราจะได้เห็นตัวโฮมมางอจริงๆสุดท้ายโฮมกลับมาในรูปของวิญญาณก็คือเขาก็ยังเล่นในธีมของความเป็นวิญญาณอยู่เนาะมันไม่ใช่หลุดออกไปจากธีมด้วยแล้วก็ยังเป็นธีมที่ตัวพีชเห็นวิญญาณอยู่คนเดียวเขารู้สึกคือโหขนลุกอะคือเขาเล่นแบบซ้อนแล้วซ้อนอีกแต่ก็มันมีอะไรอยู่ในนั้นที่น่าสนใจเยอะมากรวมถึงเขาเล่าเรื่องแต่ละสตอรี่แต่ละบทแต่ละคำพูดที่เขาอยากจะเล่าแบบEPนี้ก็โฟกัสไปที่เรื่องของแบบตัวละครอย่างภูมิกับวิชาเนาะแล้วก็สะท้อนไปที่ตัวละครหลักไม่พอยังมีเรื่องย่อยๆที่มันแทรกอยู่ว่าตกลงแล้วว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังตอนแรกเราเข้าใจว่าทนายกันเป็นคนปล่อยคลิปออกไปเนาะเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นทนายกันจริงๆก็ได้ที่ปล่อยคลิปออกไปแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นหรือทนายกันต้องการที่จะเป็นตัวขุดเรื่องราวออกมาแล้วก็พอจะเห็นว่าฉากตอนที่ทนายการ presentation น่ะเขาจะมีการบอกว่าเนี่ยตอนนี้เรื่องราวมันแดงมากเลยแล้วคนก็ไปขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยคือทนายการพยายามจะแย่ออกไปเพื่อจะให้บ้านเนี่ยเหมือนกับเผยตัวออกมานะฮะเราคิดว่านี่คือแผนของทนายกันแต่เขาก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะไปถึงขั้นที่ว่าเราว่าจะมีคนฉวยโอกาสอาจจะเป็นอาสมคิดหรือทนายใหญ่ฉวยโอกาสที่จะจัดการโฮมไปในครั้งนี้เลยก็คือในเมื่อโฮมมีข่าวแล้วว่าเป็นคนชอบเมาแล้วขับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าก็เอาสิ่งนี้แหละมาฆ่าโฮมเลยในรอบนี้ก็คือให้โฮมเมาแล้วขับแล้วตายซึ่งจริงๆแล้วรถโฮมอาจจะเป็นรถที่ถูกทำให้มันแบบเบรกไม่ได้หรือว่ามีความเสียหายแล้วก็ได้เพราะเราคิดว่าตัวโฮมไม่ได้ดื่มเหล้าเลยถูกไหมครับผมเราจะเห็นว่าโฮมไม่ดื่มเหล้าเลยแต่กลับมีแอลกอฮอล์ในเลือดเราไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนผลการวินิจฉัยหรือเปล่านะครับผมหรือมีการไปแปลแบบยัดเงินให้หมอแล้วก็ไปแปลงคำวินิจฉัยหรือเปล่าหรือเป็นการทำให้ตัวของหลานเมาจริงๆผ่านการฉีดยาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่ายังไม่ชัวร์แต่คิดว่าตัวโฮมไม่ได้เมาแต่โดนตัดสายเบรกหรืออุบัติเหตุอะไรบางอย่างมากกว่าทำให้ตัวเองขับรถแล้วมีอุบัติเหตุเพราะการที่เมาแล้วมันจะชนได้แบบนั้นแล้วว่ามันอาจจะกลายเป็นว่าเขา
คือเขากินน้อยมากไงการที่เขาจะชนในแบบนั้นเราคิดว่าน่าจะเกิดจากแบบมีสายเบรกมันขาดหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าแต่รถนั้นน่ะเป็นรถที่จริงๆแล้วตัวสุรเดชก็ขับมาตั้งแต่ตอนเช้าเนาะเราก็เลยไม่แน่ใจว่าให้มันอยู่ดีมันเป็นแบบนี้หรือใช้รถคันอื่นก็ได้เพราะเอากุญแจรถไปก็อาจจะไปใช้รถคันอื่นก็ได้นะครับผมที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็มาชนแต่คิดว่าก็เป็นรถคันนี้แหละมันก็เป็นรถคันคือไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะมีการวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์นี่แหละทำให้แบบมันชนหรือถ้าไม่ใช่รถยนต์ก็อาจจะมีการขับมาปาดหน้าเพื่อให้ตัวของโฮมเกิดอุบัติเหตุก็ได้อาจจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นก็ได้ส่วนเรื่องของเหตุการณ์เมื่อ3 ปีที่แล้วอะเราว่ามันทำแม่งแล้วมันอาจจะไม่ใช่โฮมที่ขับรถชนตัวพีชก็ได้นะเพราะว่าตอนที่โทรไปหาอาสมคิดเหมือนรู้ทุกอย่างเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะเป็นคนอื่นขับชนก็ได้แล้วโฮมแต่มันแพ้รับบาปก็ได้เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นก็ได้นะหรือแต่ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นคนอื่นแล้วโฮมเป็นแพ้รับบาปมันก็ดูจงใจเกินไปเนาะเพราะโฮมขับรถอยู่ใครจะรู้ว่าโฮมจะขับผ่านทางนี้วันนี้เนาะก็ไม่แน่แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะมีมันอาจจะเป็นคนอื่นชนไว้อยู่แล้วหรือว่ายังไงก็ได้เราไม่แน่ใจเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นที่อยู่หรือเป็นร้านอาหารที่เจ้าของที่ก็คือบ้านวิมานสุขมั่นด้วยก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับคุณอาสมคิดอะไรก็ได้นะก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเรามองทุกอย่างตรงไปตรงมาก่อนแบบไม่ซับซ้อนมากจนเกินไปก็อาจจะเป็นเรื่องจริงที่โฮมขับชนพีชแล้วรู้สึกผิดแต่กลายเป็นว่าตัวของโฮมอ่ะถูกอาสมคิดช่วยไว้โดยการที่ว่าเดี๋ยวจะเลือกไปเคลียร์ตรงนั้นเองถูกปะแล้วก็บอกว่าให้ตัวของโฮมกลับมาเลยเราว่าตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นหรือแสดงให้เห็นว่าจริงๆอาสมคิดก็พยายามจะเหมือนจะช่วยโฮมนะแต่จริงๆแล้วมีหลักฐานที่เก็บเอาไว้ดูดิวิดีโอยังอยู่เลยถูกปะมีซึ่งเก็บไว้กับตำรวจก็คือมีหลักฐานที่เก็บเอาไว้สำหรับจัดการโฮมในอนาคตได้หรือใช้เป็นสิ่งที่จะจัดการโฮมในอนาคตหากได้สมบัติของตระกูลไปก็อาจจะแบบนั้นก็ได้คือกลายมามีข้อต่อรองกับโฮมในอนาคตก็ได้ก็เลยเลือกที่จะช่วยโฮมในตอนนี้มันก็มองได้หลายแบบก็ต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องมันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่คิดว่าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังนี้แน่นอนแล้วคิดว่าอาสมคิดก็ไม่ธรรมดาอาสมคิดนี่แหละคือคนที่บอกว่าอาจจะเป็นไม่รู้ไม่เห็นละกันเนาะขับรถไปบอกเขาตอนนี้สิเหมือนเป็นการเชฟไปขับรถมากๆเลยถูกปะมันเหมือนเป็นการแบบวางแผนไว้แล้วจงใจไว้แล้วว่าให้เป็นแบบนั้นอาจจะให้กินเหล้าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพื่อจะทำให้เกิดอะไรสักอย่างแต่คนใช้กับเห็นว่าคุณโฮมไม่ได้แตะเหล้าเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตกลงแล้วพีชจะช่วยโฮมกับเข้าร้านได้หรือเปล่าแล้วพีชจะไขความจริงเรื่องนี้ได้ไหมแล้วเรายังเชื่ออยู่ว่าทนายการเป็นคนดีนะอาจจะต้องการแฉโฮมก็จริงแต่คิดว่าลึกๆเป็นคนดีแล้วก็จะหาหลักฐานมาจัดการตระกูลวิมานสุขมั่นคนอื่นๆที่ไม่ใช่โฮมด้วยส่วนหนึ่งโฮมอาจจะเป็นแค่เหมือนกับแบบเป็นนกต่อให้กับทนายการสืบสาวไปถึงจุดที่แบบว่าสำคัญได้ของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ถือว่าโดยรวมโอเคเลยคือเขามีทั้งเรื่องแบบเรื่องที่จะเล่าใน EP นี้และจบในตอนรวมถึงมีเคสของผีที่มาเทียบเคียงกับเรื่องของเขารวมถึงเคสของผีก็ไม่ใช่เป็นเคสไก่กาอะไรด้วยเป็นเคสที่ดีนะฮะความรู้สึกที่ดีและสุดท้ายนะคุณภูมิก็ยอมซื้อบ้านนี้ต่อพอรู้แล้วว่าอย่างน้อยวิญญาณที่ฉันอยู่ด้วยของวิญญาณของวิชาไม่ใช่วิญญาณที่มีความทุกข์อีกต่อไปเป็นวิญญาณที่มีความสุขแล้วถึงเขายังไม่จากไปแต่ก็ฉันก็มีความสุขที่อยู่กับเขาแล้วก็เป็นแบบความแบบtrauma เนาะของความเป็น LGBT ใน23 ปีที่แล้วเนาะบอกใครก็ไม่ได้เป็นเกย์อย่างเงี้ยบอกรักไปก็ถูกเป็นความรักต้องห้ามอะไรเงี้ยก็เป็นแบบก็เล่าเรื่องในมุมของนั้นด้วยว่าความรักเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้รวมถึงยังมีเรื่องราวที่มันย่อยๆอย่างเหตุการณ์ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อีกรู้สึกว่าโหคือแบบมันเล่าทุกอย่างออกมาได้แบบกลมกล่อมมากๆชอบมากๆรอดูครับผม EP ที่8เรื่องราวจะเป็นยังไงนะแล้วว่าเนี่ยภาคดีโทยิสุก็ทำแบบเนี้ยเก่งคือเขาเล่าเรื่องเป็นคนเล่าเรื่องเก่งเป็นคนเล่าเรื่องละเอียดเล่าเรื่องเป๊ะแล้วเขาเป็นจริงๆเขารู้สึกนะภาพดีทำซีรีส์วายไม่ได้แบบไม่อาจจะไม่ได้อินกับซีรีส์วายมากด้วยความที่ค่ายของอาจจะแบบว่าเป็นแบบมาจากซีรีส์รูปแบบอื่นเนาะพอเป็นซีรีส์วายอย่างเราดูล่าสุดในดูที่ของที่ออฟกันเล่นอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นวายที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ค่อยแบบโรแมนติกขนาดนั้นรู้สึกว่าเขาต้องการจะเล่าอะไรบางอย่างมากกว่าเขาเป็นคนเล่าเรื่องเก่งรู้สึกว่าพอเป็นแบบเนี้ยที่มันดูเป็นความมิตรภาพหน่อยๆวายเบาๆไม่ได้ออกมาแบบว่าหวือหวามากมีกลิ่นอายที่เหมือนกับเป็นมิตรภาพลูกผู้ชายแบบนี้เขาออกมาแล้วกลายเป็นจริงๆแล้วว่าเขาทำแบบนี้ออกมาดีนะแล้วมันกลายเป็นว่าเคมีวายมันออกมายิ่งกว่าเยอะกว่าทำซีรีส์วายอีกอันนี้ต้องพูดนะเผื่อมันไปถึงหูของทางภาพดีเนาะว่าถ้าคุณจะทำซีรีส์วายในอนาคตคุณทำเป็นโทนนี้ได้นะให้แบบเป็นมิตรภาพลูกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันเป็นแต่เน้นที่การเล่าเรื่องสุดท้ายมันดึงเคมีของนักแสดงหรือเคมีของวายออกมาได้ดีกว่าการที่เล่าเรื่องเป็นวายตรงๆอีก
ลองดูนะครับผมยึดดูเคมีเตนิวพุ่งพล่านมากและมันดีมากอ่ะและแค่เคมีมายืนรอหน้าห้องทำหน้าเศร้าๆอ่ะแค่นี้มีเคมีเลยโอ้แบบเจ๋งมากในการเล่าเรื่องโอเคประมาณนี้จริงๆแล้วครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับผมกับบ้านหลอนออนเซลวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย